สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะแปลกใหม่นิดนึงเพราะว่าเรากลับมารีวิวในสตูดิโอนะครับซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นการรีวิวไมโครโฟน Rode XDM 100ที่ผมเซตอัพไว้ตรงนี้นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็จะเห็นผมใช้ไมโครโฟนแบบหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนแบบไวร์เลสนะครับอาจจะมีการใช้ไมโครโฟนที่แบบต้องพกถ่ายตามหน้างานนะครับซึ่งคุณจะสังเกตว่าช่วงหลังที่ผมเลือกใช้ไมโครโฟนเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นถูกไหมแล้วก็เสียงกับงานเนี่ยมันดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นไมโครโฟนแล้วก็เรื่องของเสียงที่ได้ยินนะครับมันเป็นหนึ่งหัวใจสำคัญในงานวิดีโอที่ทำให้คนที่ดูเรานะครับรู้สึกได้ว่างานของเราเนี่ยมันเป็นมืออาชีพหรือเปล่านะครับหรือว่าคุณภาพงานมันอยู่ในระดับไหนเนี่ยเสียงเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะมันสำคัญมากจริงๆนะครับซึ่งในวันนี้นะครับทาง Rode เขาส่งไมโครโฟน Rode XDM 100มาให้ผมได้ทดลองใช้แล้วผมก็เทสจริงๆนะครับจนเอามาใช้งานในคลิปทั้งคลิปนี้นะที่จะทำการรีวิวไมค์แล้วก็บอกทั้งประสบการณ์รวมถึงคุณสมบัติไมค์ตัวนี้นะครับว่ามันน่าสนใจยังไงมันสามารถที่ช่วยงานของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันคุ้มค่าไหมที่เราจะหาไมโครโฟนสักตัวมาใช้สำหรับงานพอดแคสต์งานไลฟ์สตรีมนะครับหรือว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์วิดีโอแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูในคอนเทนต์รีวิวตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับว่าไมค์ตัวนี้สรุปแล้วเหมาะกับเราหรือเปล่าครับในจุดเด่นของไมโครโฟน Rode XDM 100นะครับเอาแบบที่ไม่ต้องอิงสเปคอะไรมากนะแล้วก็เอาแบบการใช้งานจริงๆกับการทดสอบผลของมันเนี่ยที่ผมเจอมากับไมโครโฟนตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันคืออะไรนะครับคุณลองฟังเสียงดีๆนะเสียงมันค่อนข้างนุ่มเสียงมันแบบดูละมุนนุ่มนวลนะครับแล้วก็โทนย่านของเสียงแหลมของตัวไมค์มันไม่ได้เยอะมากต่อให้ผมแบบพยายามตะเบงเสียงแรงๆครับมันเสียงแหลมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบหูนะครับถ้าผมยิ่งพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลอย่างเช่นสวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไมโครโฟน Rode XDM 100นะครับเนี่ยพูดแค่เนี้ยเสียงของไมโครโฟนมันค่อนข้างนุ่มคือมันช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับการพูดหน้ากล้องเนี่ยมันช่วยเสริมทั้งบุคลิกของเรานะครับแล้วก็เรื่องของคาแรคเตอร์เสียงมันดูดีขึ้นทุกอย่างในคลิปของเรามันดูดีขึ้นเลยนะครับเพราะงั้นในไมโครโฟนตัวนี้นะจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของคาแรคเตอร์เสียงมันนุ่มนวลมากนะครับแล้วก็ย่านต่ำของมันเนี่ยเก็บได้ต่ำถึง20เฮิร์ตซ์นะครับคือมันต่ำมากมันช่วยให้เสียงของเราเนี่ยมันดูนุ่มนวลมันดูน่าฟังคนฟังรู้สึกว่ามันไม่รำคาญนะครับแล้วก็ใช้ได้กับงานคอนเทนต์หลายๆแบบโดยเฉพาะเนื้อเสียงที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมันหาไม่ได้จากไมโครโฟนทั่วไปนะถ้าคุณใช้ไมค์ไวเลสใช้ไมค์อื่นที่มันเป็นไมค์ทั่วไปเนื้อเสียงมันจะไม่ได้แบบนี้ครับจุดเด่นอย่างที่2นะครับมันหมดปัญหาเรื่องของเสียงรบกวนนะครับไมโครโฟนตัวนี้มันเป็นไมโครโฟนที่เรียกว่าชนิดแบบไดนามิกนะครับมันเป็นประเภทหนึ่งที่มันมีการรับเสียงลักษณะของมันง่ายๆเลยคือมันจะรับเสียงใกล้ๆนะครับใกล้ๆในที่นี้คือมันก็ไม่ได้ใกล้มากนะเราสามารถนั่งห่างได้นะครับแต่ว่าการเซตอัพของระบบเสียงอะไรเงี้ยลักษณะคาแรคเตอร์มันคือมันจะรับเสียงบริเวณหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งข้อดีคือมันช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องบันทึกเสียงในห้องอัดก็ได้นะครับคือสามารถใช้ได้กับทุกห้องที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องผมเนี่ยที่ใช้ถ่ายวิดีโอทั่วไปทำงานเนี่ยเราสามารถใช้ไมค์ตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดคนที่ใช้ไมโครโฟนแล้วอยากจะบันทึกเสียงแบบทำคอนเทนต์ของตัวเองบางคนอยู่คอนโดบางคนอยู่หอพักบางคนอยู่ในพื้นที่ที่แบบเสียงมันไม่ได้แบบเงียบมากคือมันมีเสียงรบกวนอยู่เยอะนะครับไมโครโฟนตัวนี้มันจะเหมาะมากนะครับในการทำงานเพราะว่าไมค์ไดนามิกเนี่ยจุดเด่นมันคือเรื่องนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นช่วงหลังๆผมถ่ายคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยผมพกไมโครโฟนตัวหนึ่งไปด้วยนะครับแล้วก็พูดอยู่ที่ลานกลางเต็นท์นะครับหรือว่าหลายๆที่ที่แบบมันเป็นโลเคชั่นจริงที่มันมีเสียงรบกวนอยู่เยอะแต่เสียงมันเหมือนอยู่ในสตูดิโอทำไมมันทำอย่างนั้นได้เพราะว่ามันเป็นไมโครโฟนแบบไดนามิกนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละตัว Rode XDM 100เนี่ยมันเป็นไมค์แบบนั้นนะครับแล้วมันก็ทำให้เสียงพูดของเราเนี่ยมันเงียบมันคมชัดมันถูกโฟกัสที่เสียงพูดของเราแล้วเราสามารถใช้งานได้ในทุกห้องที่เราอยู่นะครับอันนี้ข้อดีมากๆของไมโครโฟนตัวนี้นะครับโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเก่งเรื่องเสียงครับตัวไมค์มันถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบนี้โดยเฉพาะเสียงมันชัดเจนนะครับตัดเสียงรบกวนไร้ปัญหาเรื่องเสียงสะท้อนเสียงกล้องในห้องแน่นอนครับจุดเด่นที่3นะครับไมโครโฟน Rode XDM 100เนี่ยมันเป็นไมโครโฟนแบบ USB นะครับซึ่งข้อดีคือมันไม่ต้องใช้ Audio Interface หรือว่า Mixer นะครับถ้าคุณเคยเห็นเมื่อก่อนผมใช้ไมโครโฟนตัวนี้ครับเป็น Rode Procaster นะมันเป็นไมโครโฟนที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันเลยไมค์ตัวนี้มันเป็นไมค์แบบ XLR นะครับซึ่งมันจะเป็นหัวต่อใหญ่ๆแล้วมันก็ต้องต่อเข้ากับมิกเซอร์นะครับซึ่งมิกเซอร์มันก็ต้องเก่งด้วยนะแล้วก็
ต้องมีความชำนาญในการใช้งานพวกมิกเซอร์กับเครื่องแล็ปท็อปของเราด้วยนะครับมันเซตอัพเยอะนะแต่ว่าพอมันเป็นไมโครโฟนแบบ USB ข้อดีของมันคือมันแค่ต่อสาย USB เนี่ยจากตรงท้ายของไมค์นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กของเรานะไม่ว่าจะเป็น Mac หรือว่าฝั่ง Windows ที่เป็น PC หรือว่าแล็ปท็อปอะไรก็ตามนะครับมันสามารถที่จะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอย่างในตอนนี้ผมใช้งานตัว Rode XDM 100เนี่ยกับ GarageBand ก็สามารถที่จะแบบบันทึกเสียงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ Audio Interface นะครับข้อดีคือมันประหยัดเงินได้มากขึ้นเราไม่ต้องซื้อพวกมิกเซอร์ราคาแพงมิกเซอร์ก็เป็นหมื่นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องของระบบอะไรที่มันวุ่นวายนะครับต่อ USB เราใช้ได้เลยจบครับจุดเด่นที่4นะครับไมค์ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้พร้อมใช้งานสำหรับคนทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็ไม่ต้องการซื้ออุปกรณ์เยอะนะครับคุณจะดูตรงนี้ได้เลยนะไมโครโฟนตัวนี้มันมีข้อดีจุดหนึ่งในเรื่องของที่มันมาด้วยกันเนี่ยมันมีช็อคเมาส์มาให้ช็อคเมาส์ก็คือเวลาที่มันเกิดการสั่นสะเทือนที่ตัวไมค์นะครับคุณจะได้ยินเสียงบางอย่างนะเดี๋ยวผมจะลองเคาะให้มันมีเสียงได้ยินใช่ไหมคือเวลาที่ถ้าเราเซตไมค์ละเอียดกว่านี้นะครับแล้วเราก็เซตอัพพวกนี้ดีๆเวลามันเกิดการสั่นไหวเบาๆนะครับเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเห็นไหมมันจะเบามากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวช็อคเมาส์เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการที่จะลดแรงสั่นสะเทือนนะครับคือมันจะซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยไม่ให้เสียงมันไหลเข้ามาที่ตัวไมค์โอกาสมันจะน้อยลงไปอีกนะครับเมื่อเทียบกับการต่อไมค์เข้าไปตรงๆนะครับอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งกับของที่เขาเอามาให้นะครับอันที่2คือมันมี pop filter ในตัวนะครับ pop filter ก็คือตัวแผ่นดำๆตัวหนึ่งนะครับที่มันจะแบบเอาไว้กันเสียงเวลาเขาเรียก proximity effect นะเวลาที่เราพูดเสียงพอพานนะครับแบบพึบพับอะไรเงี้ยเสียงที่มันเกิดจากแรงปะทะที่เวลาเราพูดเนี่ยแล้วลมมันเข้าไปปะทะกับไมค์นะครับมันจะมีเสียงตัวนั้นขึ้นพึบพับเกิดขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันมี pop filter มาให้ในตัวสีดำๆอันเนี้ยนะมันช่วยลดไอ้พวกproximity effect ตรงนั้นลงได้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถพูดได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเซตอัพไอ้ pop filter อะไรให้มันวุ่นวายนะครับอันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะมันมี pop filter ในตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่คุณเห็นผมใส่หูฟังเนี่ยหูฟังผมเนี่ยไม่ได้ต่อจากคอมนะหูฟังผมต่อจากไมค์โดยตรงนะครับตัวไมค์เนี่ยจะมีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลมาให้นะครับคือเขามีช่องเสียบด้วยแล้วก็มีสายแบบต่อแยกออกมาให้นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อหูฟังเนี่ยไว้กับตัวต่อสายของเขาได้นะครับมันทำให้เราเนี่ยจัดสายได้สวยนะครับใช้งานเป็นระบบโดยที่ไม่ต้องแบบต่อหูฟังสั้นๆอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับต่อแบบสายลากออกมาได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถใช้งานได้สะดวกตรงตัวไมค์เนี่ยเขาจะมีตัวปรับความดังของการได้ยินนะครับไม่ใช่เกณฑ์ไมค์นะเป็นเสียงที่เราได้ยินจากตัวไมค์เนี่ยเราสามารถปรับความดังได้ทำให้ผมเนี่ยได้ยินโทนเสียงของตัวเองตลอดนะครับแล้วก็เวลาพูดเนี่ยพอเราได้ยินโทนเสียงของตัวเองที่ออกมาจากไมค์จริงๆนะเราสามารถคุมในเรื่องของน้ำหนักเสียงการพูดได้คุณจะเห็นว่าในตอนเทสบางทีเนี่ยผมทำไมสามารถที่จะแบบเหมือนเก๊กเสียงให้มันดูแบบนุ่มนวลได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราได้ยินเสียงที่ออกมาจากไมค์ตลอดเลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ตัวไมค์เองเนี่ยมันรับเสียงจากคอมแล้วก็ฟังได้ด้วยคือมันทำตัวเองเหมือนซาวด์การ์ดในตัวได้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในไมค์ตัวเดียวคือมันค่อนข้างสะดวกนะแล้วก็ต่อผ่านสาย USB ตัวเดียวเนี่ยคือมันค่อนข้างจบนะครับกับอีกเรื่องนึงคือไอตัวปรับระดับเสียงเนี่ยมันสามารถที่จะกดมิวต์ไมค์ได้คือกดปิดการรับเสียงชั่วคราวได้สมมติว่าเราทำสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยเราอยากกดปิดการรับเสียงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมจะกดตรงไมค์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเสียงผมจะหายไปพอผมกดปุ่มอีกทีหนึ่งมันก็จะกลับมาบันทึกเสียงนะครับไอ้ปุ่มเนี้ยมันสะดวกนะครับแล้วก็มันอยู่ใกล้ตัวเราสามารถที่จะทำงานได้ง่ายในขณะที่แบบเราโฟกัสสมาธิไปกับการทำคอนเทนต์หรือการพูดไปเลยมันจะสะดวกกว่านะครับอันนี้คือข้อดีของตัวไมค์โหลด XDM 100ที่มันแบบทำทุกอย่างให้มันพร้อมเลยคือแบบติดตั้งไมค์ทีเดียวแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอะไรให้มันวุ่นวายครับแล้วก็ข้อดีอย่างที่5นะครับตัว Rode XDM 100เนี่ยมันเป็นซีรีส์ใหม่ที่เขาทำออกมาเนาะมันมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับชื่อว่า Rode Unify นะครับตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะใช้ในการปรับแต่งเสียงแล้วก็ใช้ในการจัดการเสียงที่เราทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์อื่นด้วยคือเวลาที่เราสตรีมหรือว่าเราทำคอนเทนต์นะครับหรือแม้แต่เวลาที่เราแบบอาจจะไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยเราต้องการจัดการเรื่องของเนื้อเสียงของไมค์ให้มันแบบตรงคาแรคเตอร์ที่เราต้องการมากขึ้นหรือว่าเราต้องการปรับแต่งเรื่องของการได้ยินกับซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับมันสามารถที่จะใช้ตัว Rode Unify ตัวนี้ได้นะครับซึ่งถ้าคุณใช้ตัวไมโครโฟน
ตัว Rode XDM ที่เป็นซีรีส์ใหม่เนี่ยนะเราสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ฟรีนะครับได้ฟรีหมดเลยแต่มันเป็นของฝั่ง Windows นะฝั่ง Mac คือผมใช้ Mac เนี่ยหมดสิทธิ์ที่ใช้นะครับเพราะว่าซอฟต์แวร์มันรองรับแค่ Windows นะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนใช้ไมค์ของ Rode ที่เป็นซีรีส์อื่นที่ไม่ใช่แบบ X Series ตัวใหม่ที่มันมาเนี่ยนะครับมันจะต้องเสียเงินด้วยนะครับแล้วก็คนทั่วไปที่ใช้ไมค์ทั่วไปเลยนะครับเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยทาง Rode ก็ให้ใช้ได้แต่คุณก็ต้องเสียเงินเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ตัว Rode XDM 100เนี่ยใช้ได้ฟรีตลอดนะครับถ้าเป็นตัวอื่นนะมันจะเสียเงินนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของทาง Rode ที่เขาทำเอาไว้เฉพาะคนที่แบบใช้ไมค์ซีรีส์ใหม่มันก็เป็นการตลาดเขานั่นแหละนะครับแต่ผมอยากให้มือใหม่แล้วก็คนที่กำลังมองหาไมโครโฟนได้คิดอย่างนี้ครับคือเวลาที่เราใช้งานไมค์เนี่ยการที่มีซอฟต์แวร์ช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของเสียงของเราเนี่ยแล้วมันใช้ง่ายๆเนี่ยมันดีมากเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราปรับโทนเสียงหรืออะไรเนี่ยมันคุมคุณภาพได้มากขึ้นโดยเฉพาะนะครับคนเราเสียงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะการที่มีซอฟต์แวร์มาช่วยจัดการเรื่องของเสียงแล้วก็ดูแลในส่วนของการทำงานหลายๆอย่างเนี่ยมันดีกว่าไม่มีเยอะเลยนะครับนะแบบระหว่างต่อไมค์แล้วก็ใช้ตรงๆเราไม่รู้ว่าระบบปฏิบัติการหรือว่าซอฟต์แวร์นั้นๆเนี่ยดึงเสียงเราไปใช้แล้วมันอาจจะใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพของมันนะแต่พอมันมีซอฟต์แวร์หรือว่าตัวการทำงานเกี่ยวกับเรื่องเสียงโดยเฉพาะมาควบคุมตรงนี้ช่วยเนี่ยมันช่วยให้ไมค์ทำงานได้เต็มที่นะครับแล้วเราก็สามารถเค้นศักยภาพของมันเนี่ยได้เหมาะกับการทำงานเราเยอะที่สุดอันนั้นคือข้อดีแล้วก็เป็นจุดที่เราควรได้รับในการที่แบบอุตส่าห์ซื้อไมค์มาใช้แล้วอ่ะมันจะต้องมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยคุมตรงนี้ให้ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นการที่โหลด XDM 100ตัวเนี้ยมีซอฟต์แวร์ซัพพอร์ตมาให้โดยที่เราจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแล้วเราสามารถใช้ได้ฟรีด้วยอันนี้ก็คือข้อดีนะครับแต่การรีวิวของผมในวันนี้ก็ต้องบอกหน่อยนึงนะผมหมดสิทธิ์ที่จะใช้นะเพราะว่าผมใช้ฝั่ง Mac นะครับเพราะงั้นการใช้ซอฟต์แวร์เสียงผมก็จะต้องใช้ของฝั่ง Mac คือตัว GarageBand ครับโอเคครับหลังจากเรารู้จักข้อดีของไมค์ตัวนี้แล้วผมก็เล่าแล้วว่าการทำงานด้านเสียงมันจะเจออะไรบ้างนะครับแล้วก็ข้อดีที่ไมค์มันออกมาแก้ปัญหาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวตั้งแต่การ unbox นะครับเพราะว่าตอนที่ผมได้มาผมมีการถ่ายแกะกล่องไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรก็เลยถ่ายไว้นะครับอันที่2ต่อมาจะสอนการติดตั้งนะครับว่าติดตั้งไมค์ทั้งเซตแบบนี้ที่ผมทำเนี่ยผมเริ่มต้นที่อะไรนะครับแล้วก็ติดตั้งยังไงมีวิธีคิดยังไงก็จะสอนการติดตั้งไปด้วยนะครับแล้วก็3คือการทดสอบในสถานการณ์จริงจะเป็นการพูดเหมือนในรายการพอดแคสต์นะครับซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้คุณเห็นสถานการณ์ในการทำงานของจริงอยู่3อย่างด้วยกัน1รายการพอดแคสต์ถ้าคุณต้องการไมค์ตัวนี้ไปใช้พอดแคสต์เนี่ยคุณก็จะเห็นสถานการณ์ของการใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ2การทำคอนเทนต์ประเภทไลฟ์สตรีมนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์แบบทำรายการอะไรเงี้ยไมค์ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็3คือสถานการณ์ของการทำคอนเทนต์ถ่ายรีวิวแบบนี้นะมีการใช้ไมค์บันทึกเสียงแล้วก็มีกล้อง1ตัวในการอัดนะครับตำแหน่งในการนั่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการทดสอบตรงนี้จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับแล้วคุณก็จะได้ยินเสียงจริงๆด้วยนอกจากการใช้เสียงในการถ่ายรีวิวด้วยนะครับเอาเป็นว่าเราไปเริ่มดูตั้งแต่ Unbox แล้วก็สอนติดตั้งแล้วก็การทดสอบกันเลยดีกว่าครับภายในกล่องนะครับเวลาที่เราแกะออกมานะครับเราจะเจอกล่องเล็กอยู่3กล่องมีกล่องนึงที่เขียนรูปตัว X นะครับในนี้เนี่ยถ้าแกะมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีป๊อปฟิลเตอร์อยู่นะครับแล้วก็มีสายต่อสำหรับขยายเส้นสายหูฟังให้ยาวขึ้นนะครับตัวป๊อปฟิลเตอร์นะครับมีคุณภาพที่ดีเลยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับลักษณะมันยืดหยุ่นแล้วก็เอาไว้ใช้ครอบกับหัวไมค์ได้พอดีครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครได้มานะครับก็เอาไปใช้เถอะนะครับเพราะช่วยให้เวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันทำงานกันเสียงลมปะทะเข้าไปที่ตัวไมค์ได้ดีครับในส่วนของสายเพิ่มความยาวของหูฟังสายนี้จำเป็นมากนะครับเพราะว่าตัวไมค์เนี่ยสามารถที่จะเสียบหูฟังแล้วก็มอนิเตอร์เสียงได้การมีสายที่ยาวช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับต่อมานะครับอีกกล่องนึงนะครับมันจะมีรูปหน้าตาแปลกๆอยู่ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นช็อคเมาส์นะครับช็อคเมาส์เนี่ยจะทำหน้าที่คอยซับแรงที่มันเกิดจากการสั่นไหวเวลาที่เราติดตั้งไมโครโฟนนะครับช็อคเมาส์ก็จะเป็นบอดี้เป็นโลหะนะครับแล้วก็จะมีเชือกที่ใช้กระจายน้ำหนักอยู่นะครับเราสามารถที่จะเอาไมค์ติดตั้งกับตัวนี้แล้วก็เอาไอ้ช็อคเมาส์เนี่ยติดตั้งกับขาไมค์ได้เลยครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวไมโครโฟนครับ
พอเราหยิบออกมาเนี่ยจะเห็นว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยเป็นเฉดสีดำนะครับแล้วก็มีสีแดงตามจุดต่างๆนะครับตัวไมค์เนี่ยมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับมีเขียนว่า Rode X ตรงท้ายจะมีพอร์ต USB Type C สำหรับต่อเข้าแล็ปท็อปนะครับแล้วก็ด้านบนตัวไมค์หรือว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นช่องต่อหูฟังกับตัวปรับความดังของเสียงสามารถกดตรงปุ่มตัวปรับความดังได้นะครับเพื่อมิวตัวไมโครโฟนครับสุดท้ายเลยคือสาย USB Type C นะครับสายนี้สำคัญมากเพราะว่าจะต่อจากท้ายไมค์นะครับแล้วก็มีความยาวนิดนึงนะครับเพราะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดสายได้อย่างสวยงามผ่านขาไมค์แล้วก็ต่อเข้าคอมได้สบายครับต่อมานะครับการติดตั้งเนี่ยที่เราต้องมีเลยคือเป็นขาตั้งไมค์นะครับผมจะใช้ Rode PSA1 นะครับส่วนเพื่อนคนอื่นจะใช้ขาตั้งอื่นก็ได้นะเริ่มต้นเนี่ยเราจะทำการติดตั้งตัวช็อคเมาส์นะครับไปที่ขาตั้งไมค์ก่อนครับเราก็จะเอาท้ายของช็อคเมาส์เนี่ยก็หมุนเข้าไปตรงๆที่ตัวขาตั้งไมค์เลยนะครับหมุนไปให้สุดนะจากนั้นหลังจากหมุนสุดแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเราก็จะตั้งไว้แบบนี้เลยนะจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไมโครโฟนนะครับเอาตรงท้ายเนี่ยต่อเข้ากับตัวช็อคเมาส์นะครับแล้วก็เราหมุนตรงวงแหวนด้านหลังช็อคเมาส์เนี่ยให้เข้ากับท้ายของตัวไมค์นะครับคือเขาออกแบบมาด้วยกันอยู่แล้วเราสามารถหมุนตรงท้ายได้เลยไม่ต้องไปหมุนตัวไมค์แต่อย่างไรนะหมุนแค่ตรงด้านหลังนะครับซึ่งด้านหลังมันก็จะเป็นเกลียวแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับจนมันเข้าสนิทล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะครับเราอาจจะค่อยๆปล่อยนะถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจนะครับแต่มันจะปล่อยได้นิ่งแน่นอนครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการเช็คนะครับว่าไมโครโฟนกับขาตั้งเนี่ยมันทำงานร่วมกันโอเคไหมรับน้ำหนักดีหรือเปล่าลองขยับขาไมค์ขึ้นลงดูนะครับว่ามันปกติไหมคือถ้าปกติแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจากนั้นนะครับผมจะทำการต่อสาย USB Type C เนี่ยไปตรงท้ายของตัวไมโครโฟนนะครับเสียบเข้าไปเลยจากนั้นทำการร้อยสายให้สวยงามนะครับคือเราอาจจะมีการจัดสายก่อนแล้วค่อยเสียบเข้าไปก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆจัดสายคือที่ผมใช้ขาไมค์ของโรดเนี่ยจริงๆผมไม่ใช่คนที่แบบจะต้องใช้ขาไมค์กับตัวไมค์เป็นแบรนด์เดียวกันนะไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าขาไมค์ของโรดเนี่ยมันเป็นขาที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์ของทางแบรนด์โรดเนี่ยเวลาที่ผมเอามารีวิวในคอนเทนต์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูหน้าตาใช้ได้นะครับมีความแข็งแรงแล้วเวลาผมร้อยสายเนี่ยผมสามารถร้อยเก็บสายอ้อมไปด้านหลังได้มันก็เลยทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้ขาไมค์ยี่ห้ออื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสามารถที่จะเลือกขาไมค์ของแบรนด์ที่ตัวเองชอบได้นะครับพอเราจัดสายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคลองจัดในระดับที่เรารู้สึกว่ามันดูสวยงามนะแล้วก็ดูลงตัวสำหรับตัวเราเองนะครับมันไม่มีถูกผิดในขั้นตอนนี้นะแต่สำหรับผมคือถ้าถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็มีการโชว์ตัวไมค์ไปด้วยเนี่ยควรเก็บสายให้เรียบร้อยครับจากนั้นต่อมานะครับเราจะทำการเสียบสายต่อเพิ่มความยาวของหูฟังนะครับคือมันจะมีสายของโหลดมาให้อยู่แล้วเราก็เสียบสายไปที่ช่องเสียบหูฟังของโหลดนะครับจากนั้นเราก็ทำการจัดสายให้เรียบร้อยคล้ายๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับอย่างผมเนี่ยจะใช้วิธีการคือจะร้อยสายไปในเส้นแนวเดียวกันกับกลุ่มเดียวกับสาย USB Type C เมื่อกี้ที่เราต่อนะครับมันก็เลยจะทำให้เราสามารถเก็บสายได้สวยงามนะครับแล้วก็สายดูไม่เกะกะเกินไปนะเราสามารถที่จะเซตไว้ด้วยกันเลยก็ได้นะครับผมจะใช้วิธีนี้หลังจากเซตไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตามันก็จะดูประมาณนี้นะมันก็แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมีสาย USB Type C ตัวหนึ่งแล้วก็สายต่อหูฟังเส้นหนึ่งนะครับที่เหลือมันก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปมันก็ไม่ได้มีอะไรยากอีกนะครับแค่เอาสาย USB Type C เนี่ยไปต่อเข้ากับแล็ปท็อปของเรานะครับหรือว่าเครื่อง PC ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กที่เป็นฝั่ง Windows อันนี้แล้วแต่เราเลยนะพอทำการต่อแล้วเนี่ยของผมมันเป็น Mac ไง Mac มันก็จะแจ้งว่ามันเห็น Audio Interface ตัวใหม่ต่อเข้ามานะครับไอตัวเนี้ยก็คือไมค์ของเรานี่แหละนะครับเราก็เปิดการใช้งานนะครับพอเราเปิดการใช้งานเนี่ยเราลองมาเช็คที่ System ของเสียงก็ได้นะครับเราจะเห็นว่ามันมี Input ตัวหนึ่งให้เราเลือกใช้นะครับก็คือ Rode XDM 100นะครับพอเราเลือกเข้าไปเนี่ยเราลองไปดูที่ Setting ของค่าเสียงในระบบปฏิบัติการของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถเซตได้ทั้งฝั่ง Input แล้วก็ Output Input นั่นหมายถึงว่าเสียงไมค์เราอยากจะให้มันรับเสียงได้เยอะแค่ไหนนะครับคือมันรับได้มากหรือน้อยก็เซตได้จากตรงนี้นะครับอีกอันนึงนะครับจะเป็น Output ก็คือความดังของหูฟังนะครับเราจะเซตในเครื่อง Mac ของเราก็ได้นะครับหรือเราจะเพิ่มที่ค
ความดังของตัวใหม่ก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่เราจะเซตเลยนะครับผมก็เซตตามที่ผมใช้งานพอดีนะจากนั้นผมจะกลับมาที่ตัว GarageBand นะครับในฝั่งของInput Audio เนี่ยผมสามารถที่จะกดเลือก Input เป็น Rode XDM 100นะครับพอหลังจากการเลือกตัวนี้แล้วเนี่ยตัว GarageBand หรือแอปที่เราใช้ในการบันทึกเสียงเนี่ยพอเราเลือกใหม่แล้วเนี่ยเสียงมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัวบันทึกเสียงซอฟต์แวร์นั้นที่เราใช้นะอย่างผมใช้ GarageBand เนี่ยพอเลือกเป็น Rode XDM 100มันก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วผมก็ลองพูดเบาๆดูนะครับเสียงมันก็เข้าแค่นี้เป็นอันจบครับคือไมค์พร้อมใช้งานแล้วเราก็จะใช้กับซอฟต์แวร์อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายตัวสายต่อหูฟังยาวๆที่เราต่อมาเนี่ยผมก็จะต่อกับหูฟังที่ผมใช้มอนิเตอร์อยู่เป็นอันเสร็จสิ้นการเซตอัพทุกอย่างครับในตอนนี้นะครับเราก็จะทดสอบเรื่องของไมโครโฟน Rode XDM 100นะครับกับการบันทึกเสียงแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับซึ่งในตอนนี้ผมจะสมมุติแล้วกันนะครับว่าทุกคนที่สนใจไมค์ตัวนี้เนี่ยจะต้องทำงานประเภทแบบถ่ายคอนเทนต์วิดีโอแบบที่ผมทำตอนนี้หรือจะเป็นการทำพอดแคสต์นะครับหรือว่าจะเป็นการทำไลฟ์นะครับซึ่งแน่นอนเราจะต้องมีกล้อง1ตัวแล้วก็ต่อไมโครโฟนเข้าไปที่แล็ปท็อปนะครับด้านหน้าผมจะเป็นแล็ปท็อปที่กำลังบันทึกเสียงอยู่นะครับทีนี้จุดสำคัญที่อยากจะให้สังเกตก็คือว่าห้องของผมที่ถ่ายเนี่ยคือห้องปกตินะครับที่ผมใช้ทำงานทุกวันแล้วก็มีการใช้ถ่ายวิดีโอบ้างนะครับซึ่งในห้องเนี่ยไม่ได้มีการบุผนังอะไรใดๆนะครับเป็นห้องปกติซึ่งหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมีห้องแบบนี้แน่นอนนะครับที่เป็นห้องทั่วไปนะครับไมโครโฟนตัวนี้จะสามารถช่วยในการที่จะแบบนอกจากจะได้เสียงนุ่มๆแล้วนะครับฟังดูนะเสียงมันนุ่มมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนจากรอบข้างได้เพราะว่าลักษณะของไมค์จะเป็นการรับเสียงแค่บริเวณใกล้ๆนะครับแล้วก็ผมไม่ได้นั่งใกล้ไมค์หรือห่างไมค์จนเกินไปนะครับเป็นระยะที่แบบโอเคต่อการที่จะแบบนั่งทำงานโดยธรรมชาติได้นะครับในวันนี้ผมจะยกตัวอย่างการไลฟ์แล้วก็พอดแคสต์หรือว่าการบันทึกวิดีโอแล้วกันนะครับที่มีการพูดในหัวข้อของ6เหตุผลที่สมาร์ทโฟนนั้นยังสำคัญต่อการถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นรายการไลฟ์หรือว่าพอดแคสต์แล้วกันเนาะนะลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับสวัสดีครับในเช้าวันนี้คุณอยู่กับ Photo Switzerland Podcast นะครับที่จะมาแนะนำทิปส์ในการถ่ายภาพง่ายๆนะครับแล้วก็จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้หลายคนนะครับมีความสุขกับการถ่ายภาพมากขึ้นครับในวันนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของ6เหตุผลที่สมาร์ทโฟนนั้นยังสำคัญต่อการถ่ายภาพนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็นอกจากจะซื้อมาใช้ในการทำงานนะครับการติดต่อสื่อสารการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมเชื่อว่าหลายคนเลือกมาใช้งานก็คือการใช้เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับซึ่งในวันนี้จะเป็นเหตุผลที่สำคัญมากนะว่า6เหตุผลทำไมสมาร์ทโฟนยังสำคัญอยู่นะครับสำหรับการถ่ายภาพในแต่ละวันครับในข้อที่1นะครับโทรศัพท์เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครไม่ใช้หรืออัปเกรดสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันเพราะสมาร์ทโฟนเนี่ยอยู่ในทุกช่วงชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาครับจากพฤติกรรมการใช้งานสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็จะช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของอุปกรณ์บนมือถือมากขึ้นนะครับโดยที่เราเนี่ยจะไม่กลัวการใช้งานฟังก์ชันต่างๆโดยเฉพาะโหมดกล้องถ่ายรูปครับเชื่อว่าหลายๆคนใช้งานโหมดกล้องถ่ายรูปบนสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอนนะครับเป็นอุปกรณ์ใกล้มือที่เพื่อนๆสามารถฝึกถ่ายภาพได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับว่ามันสะดวกต่อการใช้งานซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของกล้องบนสมาร์ทโฟนครับในข้อที่2นะครับสมาร์ทโฟนนั้นง่ายต่อการถ่ายภาพนะครับแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานด้วยนะครับเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เราเห็นจังหวะที่เราอยากจะเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำไหมครับสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงคือการใช้สมาร์ทโฟนในการบันทึกช่วงเวลาเหล่านั้นครับแถมยังไม่ต้องเซตค่าอะไรมากมายให้วุ่นวายนะครับสมาร์ทโฟนนั้นสามารถคิดคำนวณให้เรามาหมดแล้วนะครับเรามีหน้าที่แค่กดชัตเตอร์เพียงอย่างเดียวแถมยังสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยครับเหตุผลที่3นะครับขนาดของสมาร์ทโฟนนั้นจับถนัดมือและกระทัดรัดมากกว่ากล้องโปรด้วยครับถ้าพูดถึงเรื่องของขนาดแล้วเนี่ยกล้องสมาร์ทโฟนนั้นชนะแล้วก็กินขาดในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับด้วยขนาดที่แบนเรียบนะครับสามารถพกพาได้ในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าสะพายได้อย่างสบายๆนะครับซึ่งถ้าเป็นกล้อง DSLR กล้อง mirrorless นะครับจะต้องใช้กระเป๋าพกพากล้องอย่างจริงจังนะครับแล้วก็อาจจะไม่สะดวกในการทำงานสำหรับสายมินิมอลสักเท่าไหร่สำหรับคนในยุคนี้ที่แบบต้องการอะไรเรียบง่ายนะครับซึ่งเรื่องของขนาดสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะเพราะว่ามันเล็กกว่านั่นเองครับในข้อที่4นะครับการแชร์ภาพถ่ายบนสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถส่งต่อกันได้ง่ายนะครับ
ในยุคปัจจุบันนะครับนอกจากเราจะมีบลูทูธในการเชื่อมต่อผ่านทางสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อกลุ่มคนเนี่ยให้สามารถแชร์รูปภาพหรือว่าวิดีโอได้ง่ายๆนะครับซึ่งแน่นอนว่ากล้อง mirrorless เนี่ยมันก็ถูกพัฒนาให้มีความสามารถนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับการทำงานด้วยสมาร์ทโฟนมันสะดวกกว่าง่ายกว่าแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีกล้องเนี่ยที่สามารถตอบโจทย์โดยใช้งานฟีเจอร์เหล่านี้ได้นะครับกล้องไม่ใช่ทุกตัวนะครับจะสามารถแชร์ได้ง่ายนะครับหรือว่าจะมีความสามารถในการเชื่อมต่อกับแอปนะครับแล้วก็แอปเนี่ยความเสถียรของแต่ละแบรนด์กล้องมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะงั้นกล้องสมาร์ทโฟนสามารถทำงานในเรื่องนี้ได้ง่ายมากกว่านั่นเองครับในเหตุผลที่5นะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยมีระบบคลาวด์สำรองรูปภาพนะครับระบบคลาวด์บนสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น Apple เองก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นของ Google Drive นะครับที่สามารถใช้กับ Android หรือว่าฝั่ง iPhone อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับเวลาที่เราถ่ายรูปไปแล้วเราต้องการอัปโหลดภาพเนี่ยสำรองไว้บนคลาวด์นะครับมันช่วยให้เราสบายใจนะครับเวลาที่เราทำงานนะครับแล้วก็เวลาที่เราอยากจะลบรูปออกจากสมาร์ทโฟนก็สามารถทำได้ง่ายนะครับสำหรับกล้อง mirrorless เนี่ยอาจจะยากกว่าในเรื่องนี้ในการแบ็กอัพภาพนะครับจะต้องมี workflow ในการทำงานนะครับอีกทั้งนะครับการทำงานผ่านคลาวด์เนี่ยมีความสะดวกตรงที่เราสามารถใช้ล็อกอินเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะโหลดไฟล์ได้หรือว่าจะเป็นการแชร์ไฟล์ไปให้เพื่อนเนี่ยมันก็สามารถทำงานได้ง่ายผ่านคลาวด์ครับในผลอย่างที่6นะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยเหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่อย่างมากเลยครับสำหรับคนที่รักการเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจนะครับกล้องหน้าของสมาร์ทโฟนถูกพัฒนาให้ถ่ายออกมาได้สวยเหมือนกล้องหลังเลยครับแล้วก็ในยุคที่เปลี่ยนไปเนี่ยหลายๆคนมักจะชอบการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้านะครับเพื่อที่จะได้มองเห็นภาพตัวเองก่อนที่จะกดชัตเตอร์นะครับการจัดองค์ประกอบภาพว่าทำได้ดีหรือยังถ้าโพสโอเคไหมนะครับแล้วก็สามารถตั้งเวลาในการถ่ายภาพได้เนี่ยใครที่ชอบถ่ายภาพตัวเองคนเดียวนะครับหรือว่าต้องการถ่ายตัวเองสวยๆนะครับการใช้กล้องสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะง่ายกว่ามากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกล้องสมาร์ทโฟนเนี่ยมีความสามารถในการตกแต่งใบหน้าเราก่อนที่จะถ่ายรูปอีกนะคือมันสามารถทำหน้าเนียนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถทำสีสันให้มันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามเหมาะกับโซเชียลมีเดียที่เราเอาไปใช้ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างของเสียงนะครับในการใช้งานจริงของ Rode XDM 100นะครับซึ่งคุณจะได้ยินเสียงแล้วก็เห็นการทำงานจริงๆของผมนะเสียงมันนุ่มมากๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับผมก็นั่งพูดแบบตามปกติเลยแล้วก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่วุ่นวายห้องก็เป็นห้องแบบใช้งานจริงจังอย่างนี้นะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีเสียงคาแรคเตอร์ที่แบบนุ่มๆแบบนี้นะแล้วก็เวลาทำไลฟ์ทำพอดแคสต์หรือว่าทำคอนเทนต์ของตัวเองการใช้ไมโครโฟนที่ช่วยเสริมให้เสียงของเราเนี่ยแบบมีน้ำหนักที่นุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยให้เราแบบดูดีขึ้นได้นะคือเสียงดีอะมันก็ช่วยให้เราแบบดูดีขึ้นได้เนาะแล้วก็คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นอันนี้ก็เป็นการทดสอบในสถานการณ์การใช้งานจริงนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรมากมายนะแค่ตั้งไมค์นะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอแล้วก็บันทึกเสียงพร้อมกันแบบนี้คุณก็สามารถที่จะแบบมีวิดีโอแล้วก็มีเสียงที่แบบเหมือนมืออาชีพนะน่าฟังนะครับแล้วก็แบบเรียกได้ว่ามันทำให้เราดูดีขึ้นได้ครับด้วยไมโครโฟน Rode XDM 100ครับแล้วก็มาถึงช่วงสรุปของ Rode XDM 100นะครับตั้งแต่ที่เราใช้งานมานะครับแล้วก็เราพูดถึงข้อดีของมันทั้งหมดนะครับรวมไปถึงการใช้งานการติดตั้งนะครับแล้วก็ความเหมาะสมของการทำงานเรามาดูกันว่าสรุปแล้วไมค์ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนบ้างนะครับใครที่ควรซื้อมาใช้บ้างนะครับแล้วก็คุ้มค่าต่อการลงทุนแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะเอาเรื่องของราคาก่อนนะครับราคาจัดจำหน่ายถ้าเราดูตามร้านค้าแล้วก็เป็นราคา Official นะจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับเพราะงั้นราคานี้ไม่ใช่ราคาระดับคนเริ่มต้นแน่นอนต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายแล้วก็จริงจังประมาณหนึ่งเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ละหรือว่าอาจจะเป็นมือใหม่ที่แบบอยากลงทุนทีเดียวแล้วแบบได้ไมค์ใช้ได้ยาวๆเลยเพราะว่าไมค์ประเภทนี้ปกติเราไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะแบบ5ปี10ปีถ้าไม่เบื่อเสียงก็จะไม่เปลี่ยนนะครับทีนี้ในราคา 12,000 บาทเนี่ยถามว่ามันเหมาะกับงานประเภทไหนบ้างนะครับหลักๆมีแน่นอนนะครับพอดแคสต์นะครับปัจจุบันเนี่ยมีคนใช้อยู่แล้วก็ลักษณะเนื้อเสียงของไมค์ตัวเนี้ยเหมาะกับพอดแคสต์แน่นอนนะครับ2คือการไลฟ์นะครับหรือว่าจะสอนออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์แบบตรงนี้นะมีการตั้งกล้องนะครับแล้วก็มีการใช้ไมโครโฟนสำหรับบันทึกเสียงแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยนะครับอันนี้ก็เหมาะนะครับทีนี้ลักษณะข้อจำกัดนะครับหรือว่าสิ่งที่ต้องคำนึงเกี่ยวกับการทำงานกับไมค์ตัวนี้คือไมค์ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้กับโน้ตบุ๊กที่เป็น USB port ถูกไหมครับเป็น USB-C เพราะงั้นการทำงานนอกสถานที่อะไรที่มันไม่ได้พกคอมไปด้วยเนี่ยตรงนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือข
ข้อจำกัดนิดนึงมันเป็นไมค์ประเภท USB ต้องนึกให้ออกก่อนนะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะครับไมค์ตัวนี้มันเหมาะกับใช้ในสตูดิโอแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่เราสามารถจัดการสภาพแวดล้อมได้ในราคา 12,000 บาทเนี่ยผมมองว่าคุ้มกว่านะครับถ้าเทียบกับระบบเดิมของผมนะมีไมค์มี audio interface มีสายมีหลายอย่างมากนะครับกว่าจะใช้ได้เนี่ยมีถึง 40,000 แน่นอนนะครับอินเทอร์เฟซก็ 15,000 และไมค์ก็ประมาณ15,000นะครับแล้วแต่ไมค์ที่ได้เสียงประมาณนี้นะก็3แล้วเนาะมันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้ด้วยพวกสายอะไรเงี้ยก็เส้นหนึ่งก็หลักพันนะครับตัวเนี้ยมาครบหมดเลยนะครับเพราะงั้นในงบเท่านี้ได้เสียงได้ระบบการจัดการทำงานที่ง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงๆผมมองว่าเป็นงบที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยผมคิดว่าต่อไปถ้าอัดในห้องก็ต้องใช้ไมค์ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่ามันจัดการงานค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไมค์นอกสถานที่ก็คงใช้ไมค์ตัวอื่นนะครับเป็นไมค์ที่เหมาะกับหน้างานตรงนั้นนะครับสรุปได้ว่าไมค์ตรงนี้น่ะราคาก็ระดับมืออาชีพนะราคาก็ประมาณ1เนาะ 12,000 นะครับแต่ว่าเนื้องานคุ้มค่านะครับคิดตามต้นทุนตาม workflow ตามเนื้องานที่ได้ก็สมราคานะครับแล้วก็มีความคุ้มในเรื่องของการจัดการเรื่องของเนื้อเสียงเรื่องของการทำงานที่มันง่ายเนาะต้องลองตัดสินใจดูนะครับว่างบประมาณเราถึงไหมหรือว่าเนื้อเสียงที่เราอยากได้แบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าต้องการเสียงแบบนี้ workflow แบบนี้ราคานี้ก็จะคุ้มค่ามากๆครับสำหรับ Rode XDM 100ที่รีวิวในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Rode นะครับที่ส่งไมโครโฟนตัวนี้มาแล้วก็ร้านเทพแกดเจ็ตนะครับที่ได้ทำการติดต่อนะครับแล้วก็ขอทาง Rode เนี่ยมาให้ผมในการที่จะทดลองรีวิวแล้วก็ใช้งานจริงๆเลยนะครับผมก็ทดสอบแล้วก็ลองอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับเพื่อให้ได้คำตอบว่าไมค์ตัวนี้มันเป็นอะไรยังไงนะครับการรีวิวในวันนี้ก็น่าจะได้คำตอบสำหรับหลายคนในการที่จะซื้อไมค์มาใช้นะครับมีแผนว่าอยากได้ไมค์สักตัวหนึ่งเสียงดีๆก็ตามนี้เลยนะครับไม่ต้องแบบมาปรับปรุงห้องหรือว่าเซตอัพอะไรให้มันวุ่นวายไมค์ตัวเดียวก็จบแล้วครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวในวันนี้ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมในบางประเด็นสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการจะเป็นเจ้าของไมค์โรดนะครับก็ลองติดต่อไปที่โรดหรือว่าติดต่อที่ร้านเทพแกดเจ็ตก็ได้ครับเขาพร้อมให้บริการทั้งก่อนและหลังการขายครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับแล้วก็ติดตามกับคอนเทนต์รีวิวตอนหน้ายังมีอีกหลาย Product เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ